การรอมาประมาณ2 ทุ่มครึ่งถ้าบ่อยจัดไปเอาร้องนี่นะด้วยจ่ายไป4ให้น้องกุ้งก็ได้เฮ้ยออเดอร์ดิเยี่ยม
อเดอร์ทีละ4ไม่เอาอีก2สิเอาด้วยทำไมเด้งกลับมาให้เอามากหน่อยเอา4ที่เอาจริงๆเหมือนน้ำก็ได้ชุดเดียวเองอะเฮ้ย นั่งเก่งจัง รอแป๊บนึงลวกให้อยู่ เฮ้ยนี่หีบอะไรเนี่ยหีบปริศนาเฮ้ย22 ล้านเยนเฮียอะไรเราไม่ขโมยโอ้เชี่ยของเชี่ยอะไรนี่มันคือหีบเพลงนะเปิดเพลงอ่ะใช่อันนี้เขาเล่าถึงประวัติศาสตร์การมหัศจรรย์มหัศจรรย์นะสร้างมาพร้อมๆกับหอไอเฟลค่ะกำลังสร้างพร้อมกันเลยใช่อะไรนี่แต่นี้ต้นโตงานนี้เนี่ยอ๋อข้างบนเป็นช็อปจิบลิว่ะเขาเรียกมอนชิชิซื้อให้น้องมาสับส่วนใหญ่เคย